ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AI Computer Science และเทคโนโลยี ก่อนไปรับชม ขอรบกวนเวลาท่านผู้ชม สัก3 วินาที กดติดตามช่องกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปชมกันเลยครับ สวัสดี Pioneer ทุกท่านครับ คลิปนี้มี Challenge กิจกรรม Challenge ในคลิปนี้ 1. ในระหว่างคลิปจะมีการพูดแทรกคำว่า Challenge แล้วตามด้วยตัวเลข 0 ถึง 9 2. ให้ผู้ชมจดหรือจำตัวเลขที่อยู่หลังคำว่า Challenge เอาไว้ตลอดทั้งคลิป และเรียงตามลำดับ 3. จะไม่แจ้งว่ามีเลขอะไรบ้าง และมีจำนวนตัวเลขทั้งหมดกี่ตัว 4. ท้ายคลิปจะมีคำถาม1 คำถาม เกี่ยวกับเรื่องที่ได้อธิบายไปในคลิป 5. เมื่อชมคลิปจบ ให้ผู้ชมพิมพ์ในคอมเมนต์ใต้คลิป โดยพิมพ์ตัวเลขที่กล่าวในคลิปทั้งหมดเรียงตามลำดับ ต่อด้วยตอบคำถามท้ายคลิปให้ถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่น ในคลิปมีการแทรกตัวเลขทั้งหมด3 ครั้ง ครั้งที่ 1 เลข 5 ครั้งที่ 2 เลข 7 ครั้งที่ 3 เลข 9 และท้ายคลิปถามว่า คลิปนี้พูดถึงเหรียญที่มีชื่อว่าอะไร ให้ผู้ชมพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปว่า 579 เหรียญพาย 6. ผู้ที่ตอบถูกเป็นคนแรกจะได้รับของรางวัล เป็นเหรียญพายจำนวนรางวัลที่ได้ จะเท่ากับจำนวนตัวเลขในคลิปนั้น 7. จะแจ้งผู้ได้รับรางวัลด้วยการตอบกลับคอมเมนต์ และแจ้งช่องทางการติดต่อในการรับรางวัลจากในคอมเมนต์ ใครคือผู้โชคดีมาชมกันเลยครับ สวัสดี Pioneer ทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับ White Paper นะครับWhite Paper นะดังนั้นในส่วนของ White Paper นะครับอันดับแรกนะเราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Pi นะครับเข้าไปที่แอป Pi เมื่อเรามาสู่หน้าแอป Pi นะครับแล้วก็ให้เราเข้าไปที่3 ขีดตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะมีเมนูต่างๆนะครับปรากฏขึ้นมาให้เราไปที่ตรงนี้เลยครับเอกสารปกขาวอันนี้แปลเป็นภาษาไทยนะครับก็ไปที่เอกสารปกขาวก็คือ White Paper นะครับกดเข้าไปเลย Challenge เมื่อเรากดเข้ามานะครับเราก็จะเห็นว่ามีการอธิบายนะครับเกี่ยวกับ White Paper เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันนะครับในคลิปนี้เราจะพูดถึงWhite Paper ของต้นฉบับนะครับต้นฉบับของเดือนมีนาคมปี 2019 เนื่องจาก White Paper เนี่ยมีการอัปเดตมา2 ครั้งนะครับอีกรอบหนึ่งก็เป็นปี 2021 นะครับปี 2021 ก็มีการอัปเดตอีกรอบหนึ่งแต่ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพูดถึงต้นฉบับก่อนนะครับก็คือของปี 2019 แล้วก็ใน EP ถัดไปนะครับก็จะมาทำคลิปต่อนะครับเกี่ยวกับ White Paper ของฉบับที่ 2 ก็คือปี 2021 นะครับหรือว่าในเดือนธันวาคมปี 2564 เรามาดูต้นฉบับกันเลยนะครับปี 2019 ครับเริ่มต้นนะครับเอกสาร White Paper ของ Pi นะครับบท Token Model and Mining และ Roadmap ในเอกสาร White Paper ประจำเดือนธันวาคม 2021 นี่ก็คือเป็นฉบับที่ 2 ได้รับการเผยแพร่เป็นส่วนเสริมนะครับของฉบับ 2021 เนี่ยนะครับเป็นส่วนเสริมของเอกสาร White Paper ฉบับดั้งเดิมประจำปี 2019 แสดงว่า 2019 เนี่ยเป็นฉบับของต้นฉบับนะครับแล้วก็ 2021 เนี่ยเป็นส่วนเสริมวันนี้คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงของต้นฉบับก่อนนะครับโดยมีข้อมูลใหม่นะครับเกี่ยวกับ Mainnet เอกสาร White Paper ฉบับดั้งเดิมประจำเดือนมีนาคม 2019 อาจต้องมีการอัปเดตเนื้อหาดังนั้นโปรดดูการสื่อสาร
เครือข่ายพายล่าสุดสำหรับข้อมูลล่าสุดเอกสารไวท์เปเปอร์ทั้ง2ฉบับอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามข้อมูลที่รวบรวมในช่วงเครือข่ายแบบปิดของ Mainnet นะครับก็คือช่วงนี้อยู่ในช่วงเครือข่ายแบบปิดนะครับเรามาดูเอกสารไวท์เปเปอร์ต้นฉบับเดือนมีนาคม 2019 นะครับการแนะนำคำนำเนื่องจากโลกกำลังก้าวสู่ระบบดิจิตอลมากขึ้นสกุลเงินดิจิตอลจึงถือเป็นก้าวต่อไปตามธรรมชาติของวิวัฒนาการของเงินพายเป็นสกุลเงินดิจิตอลแรกสำหรับคนทั่วไปซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการนำสกุลเงินดิจิตอลมาใช้ทั่วโลกภารกิจของเราสร้างแพลตฟอร์มสกุลเงินดิจิตอลและสัญญาอัจฉริยะที่ปลอดภัยและดำเนินการโดยคนทั่วไป Challenge 3 วิสัยทัศน์ของเราสร้างระบบนิเวศแบบ Peer to Peer และประสบการณ์ออนไลน์ที่ครอบคลุมมากที่สุดในโลกขับเคลื่อนโดยพายซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมากที่สุดในโลกคำชี้แจงสำหรับผู้อ่านขั้นสูงเนื่องจากภารกิจของพายคือการรวมเอาทุกคนเข้าไว้ด้วยกันให้มากที่สุดเราจึงใช้โอกาสนี้ในการแนะนำผู้เริ่มต้นใช้งานบล็อกเชนของเราให้รู้จักกับหลุมกระต่ายหลุมกระต่ายเป็นแปลเป็นไทยนะอันนี้ครับว่าเป็นศัพท์ทางเทคนิคนะครับของพายก็ต้องไปดูที่ภาษาอังกฤษนะอันนี้ก็แปลเป็นภาษาไทยมากก็อาจจะฟังแล้วไม่ค่อยตรงกับคำสักเท่าไหร่นะครับบทนำเหตุใดสกุลเงินดิจิตอลจึงมีความสำคัญปัจจุบันธุรกรรมทางการเงินประจำวันของเราอาศัยบุคคลที่3ที่เชื่อถือได้ในการบันทึกธุรกรรมตัวอย่างเช่นเมื่อคุณทำธุรกรรมกับธนาคารระบบธนาคารจะบันทึกและรับรองว่าธุรกรรมนั้นปลอดภัยและเชื่อถือได้ในทำนองเดียวกันเมื่อซินดี้โอนเงิน$5ให้สตีฟโดยใช้ PayPal จะบันทึกบัญชีกลางของ$5ที่หักจากบัญชีของซินดี้และอีก$5ที่โอนเข้าบัญชีของสตีฟตัวกลางเช่นธนาคาร PayPal และสมาชิกอื่นๆของระบบเศรษฐกิจปัจจุบันมีบทบาทสำคัญในการควบคุมธุรกรรมทางการเงินของโลกอย่างไรก็ตามบทบาทของตัวกลางที่เชื่อถือได้เหล่านี้ก็มีข้อจำกัดเช่นกัน 1. การจับมูลค่าที่ไม่เป็นธรรมคนกลางเหล่านี้สร้างความมั่งคั่งได้หลายพันล้านดอลลาร์มูลค่าตลาดของ PayPal อยู่ที่ประมาณ130พันล้านดอลลาร์แต่แทบไม่ได้ส่งต่อสิ่งใดให้กับลูกค้าของพวกเขาเลยซึ่งก็คือคนธรรมดาทั่วไปที่ทำงานบนพื้นที่ซึ่งเงินของพวกเขาขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกในสัดส่วนที่สำคัญมีคนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆที่ตกหล่นจากระบบ 2. ค่าธรรมเนียมธนาคารและบริษัทต่างๆเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจำนวนมากสำหรับการอำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมค่าธรรมเนียมเหล่านี้มักส่งผลกระทบต่อประชากรที่มีรายได้น้อยซึ่งมีทางเลือกน้อยที่สุดอย่างไม่สมส่วน 3. การเซ็นเซอร์หากตัวกลางที่น่าเชื่อถือตัดสินใจว่าคุณไม่สามารถเคลื่อนย้ายเงินของคุณได้บุคคลดังกล่าวสามารถจำกัดการเคลื่อนย้ายเงินของคุณได้ 4. ได้รับอนุญาตผู้ไกลเกลี่ยที่เชื่อถือได้ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลที่สามารถป้องกันไม่ให้ใครก็ตามที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายได้ 5. นามแฝงในช่วงเวลาที่ปัญหาเรื่องความเป็นส่วนตัวกำลังได้รับความสนใจมากขึ้นผู้ดูแลระบบที่ทรงประสิทธิภาพเหล่านี้อาจเปิดเผยข้อมูลทางการเงินเกี่ยวกับตัวคุณโดยไม่ได้ตั้งใจหรือบังคับให้คุณเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวมากกว่าที่คุณต้องการระบบเงินสดอิเล็กทรอนิกส์ระบบเงินสดอิเล็กทรอนิกส์แบบ Peer to Peer ของ Bitcoin ซึ่งเปิดตัวในปี 2009 โดยซาโตชิ นากาโมโตะโปรแกรมเมอร์หรือกลุ่มที่ไม่เปิดเผยตัวตนถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับอิสรภาพทางการเงินเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ผู้คนสามารถแลกเปลี่ยนมูลค่า
ได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ต้องผ่านบุคคลที่ 3 หรือตัวกลางที่เชื่อถือได้ การชำระเงินด้วยบิตคอยน์หมายความว่าผู้คนอย่างสตีฟและซินดี้สามารถชำระเงินให้กันโดยตรงได้โดยหลีกเลี่ยงค่าธรรมเนียมของสถาบันอุปสรรคและการบุกรุกบิตคอยน์เป็นสกุลเงินที่ไร้ขอบเขตอย่างแท้จริงขับเคลื่อนและเชื่อมโยงเศรษฐกิจโลกยุคใหม่บทนำสู่บัญชีแยกประเภทแบบกระจายบิตคอยน์ประสบความสำเร็จในประวัติศาสตร์นี้ด้วยการใช้บันทึกแบบกระจายอำนาจในขณะที่ระบบการเงินปัจจุบันอาศัยบันทึกความจริงเป็นส่วนกลางแบบดั้งเดิมบันทึกบิตคอยน์ได้รับการดูแลโดยชุมชนผู้ตรวจสอบแบบกระจายอำนาจที่เข้าถึงและอัปเดตสมุดบัญชีสาธารณะนี้ลองนึกภาพโปรโตคอลบิตคอยน์เป็น Google Sheet ที่ใช้ร่วมกันทั่วโลกซึ่งประกอบด้วยบันทึกธุรกรรมที่ได้รับการตรวจสอบและดูแลโดยชุมชนแบบกระจายอำนาจนี้ความก้าวหน้าของบิตคอยน์และเทคโนโลยีบล็อกเชนโดยทั่วไปคือแม้ว่าชุมชนจะเป็นผู้บันทึกข้อมูลแต่เทคโนโลยีนี้ช่วยให้ชุมชนสามารถบรรลุฉันทามติเกี่ยวกับธุรกรรมที่เป็นความจริงได้เสมอทำให้มั่นใจได้ว่าผู้โกงจะไม่สามารถบันทึกธุรกรรมที่เป็นเท็จหรือแซงหน้าระบบได้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนี้ช่วยให้สามารถลบตัวกลางแบบศูนย์รวมได้โดยไม่กระทบต่อความปลอดภัยทางการเงินในการทำธุรกรรมนะครับก็เป็นระบบบล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับที่มาช่วยแทนตัวกลางนะครับโดยไม่ต้องมีใครเป็นตัวกลางประโยชน์ของระบบบัญชีแยกประเภทกระจายอำนาจนอกเหนือจากการกระจายอำนาจแล้วบิตคอยน์หรือสกุลเงินดิจิทัลทั่วไปโดยทั่วไปก็มีคุณสมบัติที่ดีบางประการที่ทำให้การทำเงินฉลาดขึ้นและปลอดภัยยิ่งขึ้นแม้ว่าสกุลเงินดิจิทัลต่างๆอาจมีคุณสมบัติบางอย่างที่แข็งแกร่งกว่าและอ่อนแอกว่าในบางคุณสมบัติขึ้นอยู่กับการใช้งานโปรโตคอลที่แตกต่างกันสกุลเงินดิจิทัลจะถูกเก็บไว้ในกระเป๋าเงินเข้ารหัสที่ระบุโดยที่อยู่ที่เข้าถึงได้สาธารณะและได้รับการรักษาความปลอดภัยด้วยรหัสผ่านส่วนตัวที่แข็งแกร่งมากซึ่งเรียกว่าคีย์ส่วนตัวคีย์ส่วนตัวนี้ใช้ในการลงนามธุรกรรมโดยการเข้ารหัสและแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสร้างลายเซ็นปลอมวิธีนี้ให้ความปลอดภัยและไม่สามารถยึดได้ซึ่งแตกต่างจากบัญชีธนาคารแบบเดิมที่สามารถถูกยึดโดยหน่วยงานของรัฐสกุลเงินดิจิทัลในกระเป๋าเงินของคุณไม่มีทางถูกใครเอาไปได้หากไม่มีคีย์ส่วนตัวของคุณสกุลเงินดิจิทัลมีความทนทานต่อการเซ็นเซอร์เนื่องจากมีลักษณะกระจายอำนาจเนื่องจากใครๆก็สามารถส่งธุรกรรมไปยังคอมพิวเตอร์เครื่องใดก็ได้ในเครือข่ายเพื่อบันทึกและตรวจสอบความถูกต้องธุรกรรมสกุลเงินดิจิทัลนั้นไม่เปลี่ยนแปลงเนื่องจากแต่ละบล็อกของธุรกรรมแสดงถึงหลักฐานการเข้ารหัสของบล็อกก่อนหน้าทั้งหมดที่มีอยู่ก่อนหน้านั้นเมื่อมีคนส่งเงินให้คุณแล้วพวกเขาจะไม่สามารถขโมยเงินที่จ่ายคืนให้คุณได้กล่าวคือไม่มีเช็คเด้งในระบบบล็อกเชนสกุลเงินดิจิทัลบางสกุลสามารถรองรับธุรกรรมแบบอะตอมได้ด้วยซ้ำสัญญาอัจฉริยะที่สร้างขึ้นบนสกุลเงินดิจิทัลเหล่านี้ไม่ได้อาศัยเพียงกฎหมายในการบังคับใช้เท่านั้นแต่ยังบังคับใช้โดยตรงผ่านโค้ดที่ตรวจสอบได้ต่อสาธารณะซึ่งทำให้สกุลเงินเหล่านี้ไม่น่าเชื่อถือและอาจกำจัดคนกลางในธุรกิจต่างๆได้เช่นescrow สำหรับอสังหาริมทรัพย์การรักษาความปลอดภัยบัญชีแยกประเภทแบบกระจายหรือว่าการขุดนะครับความท้าทายประการหนึ่งในการรักษาบันทึกการทำธุรกรรมแบบกระจายคือความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีการเปิดบัญชีแยกประเภทและแก้ไขได้ในขณะที่ป้องกันกิจกรรมฉ้อโกงเพื่อรับมือกับความท้าทายนี้
Bitcoin จึงได้แนะนำกระบวนการใหม่ที่เรียกว่าการขุดโดยใช้อัลกอริทึมฉันทามติ Proof of Work เพื่อกำหนดว่าใครคือผู้ไว้วางใจในการอัปเดตบันทึกและทำธุรกรรมร่วมกัน คุณสามารถคิดถึงการขุดเหมืองได้ว่าเป็นเกมเศรษฐกิจประเภทหนึ่งที่บังคับให้ผู้ตรวจสอบพิสูจน์คุณค่าของตนเมื่อพยายามเพิ่มธุรกรรมลงในบันทึกเพื่อให้ผ่านเกณฑ์ผู้ตรวจสอบจะต้องแก้ปริศนาการคำนวณที่ซับซ้อนหลายชุดผู้ตรวจสอบที่แก้ปริศนาได้ก่อนจะได้รับรางวัลโดยได้รับอนุญาตให้โพสต์บล็อกธุรกรรมล่าสุดการโพสต์บล็อกธุรกรรมล่าสุดจะทำให้ผู้ตรวจสอบสามารถขุดรางวัลบล็อกได้ซึ่งขณะนี้คือ 12.5 บิตคอยน์หรือประมาณ 40,000 ดอลลาร์ในขณะที่เขียนบทความนี้กระบวนการนี้ปลอดภัยมากแต่ต้องใช้พลังประมวลผลและพลังงานมหาศาลเนื่องจากผู้ใช้ต้องเผาเงินเพื่อแก้ปริศนาการคำนวณที่ทำให้พวกเขาได้รับบิตคอยน์มากขึ้นอัตราส่วนการเผาเงินต่อผลตอบแทนนั้นลงโทษอย่างรุนแรงดังนั้นผู้ตรวจสอบจึงมักโพสต์ธุรกรรมที่ซื่อสัตย์ลงในบันทึกบิตคอยน์นะครับอันนี้ก็อธิบายถึงที่มาที่ไปนะครับของเหรียญนะโดยเทียบจากบิตคอยน์นะครับซึ่งเป็นเหรียญดิจิตอลนะครับเหรียญเลขที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่ปี 2009 นะครับจนถึงปัจจุบันแล้วก็ Pi Network นะครับก็เป็นเหรียญที่ถูกพัฒนาขึ้นมานะครับแล้วก็เปิดเผยตัวตนในส่วนของผู้พัฒนาเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ในประวัติของคอทีมนะครับแต่ในส่วนของ Bitcoin นะครับก็จะเป็นเหรียญที่ไม่ระบุตัวตนของผู้พัฒนานะครับก็เป็นซาโตชินะครับที่พัฒนาเหรียญแต่ก็ไม่ได้ระบุตัวตนนะครับมาดูกันต่อนะครับปัญหาการรวมอำนาจและเงินไว้ที่ศูนย์กลางทำให้สกุลเงินดิจิทัลรุ่นแรกไม่สามารถเข้าถึงได้ในช่วงเริ่มต้นของบิตคอยน์เมื่อมีเพียงไม่กี่คนที่ทำงานเพื่อตรวจสอบธุรกรรมและขุดบล็อกแรกๆใครๆก็สามารถรับ50 BTC 50 เหรียญนะครับของบิตคอยน์เพียงแค่รันซอฟต์แวร์ขุดบิตคอยน์บนคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของตนเมื่อสกุลเงินนี้เริ่มได้รับความนิยมนักขุดที่ชาญฉลาดก็ตระหนักว่าพวกเขาสามารถสร้างรายได้มากกว่านี้ได้หากมีคอมพิวเตอร์มากกว่า1เครื่องทำงานเพื่อขุดเมื่อมูลค่าของบิตคอยน์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องบริษัทต่างๆก็เริ่มผุดขึ้นมาเพื่อขุดบริษัทเหล่านี้พัฒนาชิปเฉพาะทางนะครับและสร้างฟาร์มเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่โดยใช้ชิปนะครับASIC เหล่านี้ในการขุดบิตคอยน์การเกิดขึ้นของบริษัทขุดขนาดใหญ่เหล่านี้ซึ่งรู้จักกันดีเป็นตัวขับเคลื่อนกระแสบิตคอยน์ทำให้คนทั่วไปไม่สามารถมีส่วนร่วมในเครือข่ายและได้รับผลตอบแทนได้ความพยายามของพวกเขายังเริ่มใช้พลังงานในการประมวลผลมากขึ้นเรื่อยๆส่งผลให้ปัญหาสิ่งแวดล้อมทวีความรุนแรงขึ้นทั่วโลกการขุดบิตคอยน์ได้อย่างง่ายดายและการเติบโตของฟาร์มขุดบิตคอยน์ในเวลาต่อมาทำให้เกิดการรวมศูนย์อำนาจและ อำนาจการผลิตและความมั่งคั่งในเครือข่ายบิตคอยน์อย่างรวดเร็วเพื่อให้เข้าใจบริบท 87% ของบิตคอยน์ทั้งหมดเป็นของ 1% ของเครือข่ายของพวกเขาเหรียญเหล่านี้จำนวนมากถูกขุดได้เกือบฟรีในช่วงแรกๆอีกตัวอย่างหนึ่งคือบิตคอยน์ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทขุดบิตคอยน์บิตเมนนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งคือบิตเมนซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทขุดบิตคอยน์ที่ใหญ่ที่สุดมีรายได้และกำไรหลายพันล้านดอลลาร์ตรงนี้กดเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมลองกดเข้าไปดูนะครับที่มีรายได้และกำไรหลายพันล้านดอลลาร์ผมจะเชื่อมมาที่บิตเมนนะครับก็อธิบายเกี่ยวกับบิตเมนนะเป็นบริษัทขุด
Bitcoin นะครับโอเคผมกลับไปที่หน้าหลังอธิบายต่อนะครับอันนี้ใครจะไปดูรายละเอียดของ Bitmain นะครับก็กดเข้าไปดูตรงนี้ได้การรวมอำนาจไว้ในเครือข่าย Bitcoin ทำให้คนทั่วไปต้องลำบากและเสียค่าใช้จ่ายมากหากคุณต้องการซื้อ Bitcoin ทางเลือกที่ง่ายที่สุดคือ 1. ขุดด้วยตัวคุณเองเพียงแค่เชื่อมต่อฮาร์ดแวร์เฉพาะทางนี่คือแท่นขุดบน Amazon หากคุณสนใจและลงมือขุดได้เลยบททราบว่าเนื่องจากคุณจะต้องแข่งขันกับฟาร์มเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่จากทั่วโลกซึ่งใช้พลังงานมากเท่ากับประเทศสวิตเซอร์แลนด์คุณจึงไม่สามารถขุดได้มากนัก Challenge 2. ซื้อบิตคอยน์จากการแลกเปลี่ยนในปัจจุบันคุณสามารถซื้อบิตคอยน์ในราคาหน่วยละ 3,500 ดอลลาร์สหรัฐต่อเหรียญณเวลาที่เขียนบทความนี้หมายเหตุคุณสามารถซื้อบิตคอยน์ในปริมาณเศษส่วนได้ Challenge แน่นอนว่าคุณจะต้องรับความเสี่ยงจำนวนมากในการทำเช่นนี้เนื่องจากราคาของบิตคอยน์ค่อนข้างผันผวนบิตคอยน์เป็นสกุลเงินดิจิทัลตัวแรกที่แสดงให้เห็นว่าสกุลเงินดิจิทัลสามารถเข้ามาแทนที่รูปแบบการเงินในปัจจุบันได้อย่างไรโดยทำให้ผู้คนสามารถทำธุรกรรมได้โดยไม่ต้องมีบุคคลที่3เข้ามาขัดขวางการเพิ่มขึ้นของอิสระความยืดหยุ่นและความเป็นส่วนตัวยังคงเป็นแรงผลักดันให้สกุลเงินดิจิทัลกลายมาเป็นบรรทัดฐานใหม่แม้จะมีข้อดีมากมายแต่การที่บิตคอยน์มีเงินและอำนาจที่กระจุกตัวอยู่ซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นได้กลับเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการนำมาใช้ในวงกว้างในขณะที่ทีมงานหลักของพายได้ทำการวิจัยเพื่อพยายามทำความเข้าใจว่าเหตุใดผู้คนจึงลังเลที่จะเข้าสู่พื้นที่ของสกุลเงินดิจิทัลผู้คนมักอ้างถึงความเสี่ยงในการลงทุนหรือการขุดเป็นอุปสรรคสำคัญในการเข้าสู่ตลาดในส่วนของ Bitcoin ยังต้องใช้นะครับเครื่องมือในการขุดต้องซื้อนะครับเครื่องในการขุด Solution Pi เปิดใช้งานการขุดบนโทรศัพท์มือถือหลังจากระบุอุปสรรคสำคัญเหล่านี้ในการนำไปใช้แล้วทีม Picore นะครับจึงได้พยายามค้นหาวิธีจะช่วยให้คนทั่วไปสามารถขุดหรือรับรางวัลเป็นสกุลเงินดิจิทัลสำหรับการตรวจสอบธุรกรรมในบันทึกธุรกรรมแบบกระจายเพื่อเป็นการทบทวนความท้าทายหลักประการหนึ่งที่เกิดขึ้นกับการรักษาบันทึกธุรกรรมแบบกระจายคือการทำให้แน่ใจว่าการอัปเดตบันทึกแบบเปิดนี้ไม่ใช่การฉ้อโกงแม้ว่ากระบวนการอัปเดตบันทึกของ Bitcoin จะได้รับการพิสูจน์แล้วใช้พลังงานเงินเพื่อพิสูจน์ความน่าเชื่อถือแต่ก็ไม่เป็นมิตรกับผู้ใช้หรือโลกมากนักสำหรับพายเราได้แนะนำข้อจำกัดการออกแบบเพิ่มเติมในการใช้ขั้นตอนวิธีการฉันทามติซึ่งจะต้องเป็นมิตรกับผู้ใช้เป็นอย่างยิ่งและในอุดมคติแล้วจะช่วยให้ขุดได้บนคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลและโทรศัพท์มือถือนะครับพายสามารถขุดได้บนโทรศัพท์มือถือโดยที่ไม่ต้องไปลงทุนนะครับซื้อนะครับลงทุนซื้อเครื่องที่มาช่วยในการขุดเหมือน Bitcoin นะครับเมื่อเปรียบเทียบอัลกอริทึมฉันทามติที่มีอยู่กระบวนการที่บันทึกธุรกรรมลงในสมุดบัญชีแยกประเภทแบบกระจายโปรโตคอล Stellar Consensus นะครับถือเป็นตัวเลือกชั้นนำที่จะเปิดใช้งานการขุดที่เป็นมิตรกับผู้ใช้และเน้นอุปกรณ์เคลื่อนที่เป็นอันดับแรกโปรโตคอล Stellar นะครับออกแบบโดยเดวิดซึ่งเป็นศาสตราจารย์ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดซึ่งยังดำรงตำแหน่งหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ที่ Stellar Development Foundation อีกด้วย SCP ใช้กลไกใหม่เพื่อให้แน่ใจว่าการอัปเดตสมุดบัญชีแยกประเภทแบบกระจายนั้นถูกต้องและเชื่อถือได้นอกจากนี้
SCP ยังถูกนำไปใช้งานจริงผ่านบล็อกเชน Stellar ที่ทำงานมาตั้งแต่ปี 2015 การแนะนำอัลกอริทึมฉันทามติแบบย่อ ก่อนจะแนะนำอัลกอริทึมฉันทามติของพายเราควรอธิบายอย่างง่ายๆเกี่ยวกับการทำงานของอัลกอริทึมฉันทามติสำหรับบล็อกเชนและประเภทของอัลกอริทึมฉันทามติที่โปรโตคอลบล็อกเชนในปัจจุบันใช้โดยทั่วไปเช่น Bitcoin และ SCP หัวข้อนี้เขียนขึ้นอย่างชัดเจนในลักษณะที่เรียบง่ายเกินไปเพื่อความชัดเจนและยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์หากต้องการความแม่นยำที่มากขึ้นโปรดดูหัวข้อการดัดแปลงให้เหมาะกับ SCP ด้านล่างและอ่านเอกสารเกี่ยวกับโปรโตคอลฉันทามติของ Stellar บล็อกเชนเป็นระบบกระจายที่ทนทานต่อความผิดพลาดซึ่งมุ่งหมายที่จะจัดลำดับรายการบล็อกธุรกรรมทั้งหมดระบบกระจายที่ทนทานต่อความผิดพลาดเป็นสาขาหนึ่งของวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่ได้รับการศึกษาเป็นเวลานานหลายทศวรรษระบบเหล่านี้เรียกว่าระบบกระจายเนื่องจากไม่มีเซิร์ฟเวอร์รวมศูนย์แต่ประกอบด้วยรายการคอมพิวเตอร์แบบกระจายศูนย์เรียกว่าโนดหรือเพียร์ที่ต้องบรรลุฉันทามติเกี่ยวกับเนื้อหาและการจัดลำดับทั้งหมดของบล็อกระบบเหล่านี้ยังเรียกว่าระบบทนทานต่อความผิดพลาดเนื่องจากสามารถทนต่อโนดที่มีข้อบกพร่องในระดับหนึ่งในระบบได้เช่นโนดมากถึง 33% อาจมีข้อบกพร่องและระบบโดยรวมยังคงทำงานได้ตามปกติมีอัลกอริทึมฉันทามติ2ประเภทกว้างๆได้แก่อัลกอริทึมที่เลือกโนดเป็นผู้นำที่สร้างบล็อกถัดไปและอัลกอริทึมที่ไม่มีผู้นำที่ชัดเจนแต่โนดทั้งหมดบรรลุฉันทามติว่าบล็อกถัดไปคืออะไรหลังจากแลกเปลี่ยนคะแนนเสียงโดยการส่งข้อความคอมพิวเตอร์ถึงกันหากพูดอย่างเคร่งครัดประโยคสุดท้ายมีข้อผิดพลาดอยู่หลายจุดแต่ช่วยให้เราอธิบายภาพรวมได้Bitcoin ใช้อัลกอริทึมฉันทามติประเภทแรกโนด Bitcoin ทั้งหมดแข่งขันกันในการแก้ปริศนาการเข้ารหัสเนื่องจากพบวิธีแก้ปัญหาแบบสุ่มโดยพื้นฐานแล้วโนดที่พบวิธีแก้ปัญหาเป็นอันดับแรกโดยบังเอิญจะได้รับเลือกเป็นผู้นำในรอบนั้นซึ่งจะสร้างบล็อกถัดไปอัลกอริทึมนี้เรียกว่าการพิสูจน์การทำงานและส่งผลให้มีการใช้พลังงานจำนวนมากการแนะนำแบบย่อเกี่ยวกับ Stellar พายใช้ขั้นตอนวิธีฉันทามติประเภทอื่นและอิงตาม Stellar SCP และขั้นตอนวิธีที่เรียกว่า FBA ขั้นตอนวิธีดังกล่าวไม่มีการสิ้นเปลืองพลังงานแต่ต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อความเครือข่ายจำนวนมากเพื่อให้โนดบรรลุฉันทามติว่าบล็อกถัดไปควรเป็นอย่างไรโนดแต่ละโนดสามารถกำหนดได้อย่างอิสระว่าธุรกรรมนั้นถูกต้องหรือไม่เช่นอำนาจในการเปลี่ยนผ่านและการใช้จ่ายซ้ำโดยอิงจากลายเซ็นเข้ารหัสและประวัติธุรกรรมอย่างไรก็ตามเพื่อให้เครือข่ายคอมพิวเตอร์ตกลงกันได้ว่าจะบันทึกธุรกรรมใดในบล็อกและลำดับธุรกรรมและบล็อกเหล่านี้คอมพิวเตอร์จะต้องส่งข้อความถึงกันและมีการลงคะแนนหลายรอบเพื่อให้ได้ฉันทามติโดยสัญชาตญาณแล้วข้อความดังกล่าวจากคอมพิวเตอร์ต่างๆในเครือข่ายเกี่ยวกับบล็อกถัดไปจะมีลักษณะดังต่อไปนี้ฉันเสนอให้เราทุกคนลงคะแนนให้บล็อก A เป็นบล็อกถัดไปฉันลงคะแนนให้บล็อก A เป็นบล็อกถัดไปฉันยืนยันว่าโนดส่วนใหญ่ที่ฉันไว้ใจก็โหวตให้กับบล็อก A เช่นกันซึ่งอัลกอริทึมฉันทามติทำให้โนดนี้สรุปได้ว่า A คือบล็อกถัดไปและไม่สามารถมีบล็อกอื่นใดนอกจาก A เป็นบล็อกถัดไปได้แม้ว่าขั้นตอนการโหวตข้างต้นจะดูมากแต่ระบบอินเทอร์เน็ตก็เร็วเพียงพอและข้อความเหล่านี้มีน้ำหนักเบาดังนั้นอัลกอริทึมฉันทามติดังกล่าวจึงมีน้ำหนักเบากว่าการพิสูจน์การทำงานของ Bitcoin
ตัวแทนหลักของอัลกอริทึมดังกล่าวเรียกว่า BFT บล็อกเชนชั้นนำหลายบล็อกในปัจจุบันมีพื้นฐานมาจาก BFT เช่น NEO และ Ripple คำวิจารณ์ที่สำคัญประการหนึ่งของ BFT ก็คือมันมีจุดรวมศูนย์เนื่องจากต้องมีการลงคะแนนเสียงชุดของโนดที่เข้าร่วมในโคลัมน์การลงคะแนนเสียงจึงถูกกำหนดโดยศูนย์กลางโดยผู้สร้างระบบตั้งแต่เริ่มต้นข้อดีของ FBA คือแทนที่จะมีโคลัมน์ที่กำหนดโดยศูนย์กลางเพียงแห่งเดียวโนดแต่ละโนดจะกำหนดส่วนโคลัมน์ของตัวเองซึ่งจะสร้างโคลัมน์ที่แตกต่างกันออกไปโนดใหม่สามารถเข้าร่วมเครือข่ายในลักษณะกระจายอำนาจโนดจะประกาศโนดที่ไว้วางใจและโน้มน้าวให้โนดอื่นไว้วางใจแต่ไม่จำเป็นต้องโน้มน้าวหน่วยงานกลางใดๆ SCP คือการสร้าง Instance หนึ่งของ FBA แทนที่จะใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลืองเหมือนในอัลกอริทึมฉันทามติการพิสูจน์การทำงานของ Bitcoin โนด SCP จะรักษาความปลอดภัยของบันทึกที่แชร์กันโดยรับรองว่าโนดอื่นๆในเครือข่ายนั้นเชื่อถือได้โนดแต่ละโนดในเครือข่ายจะสร้างส่วนโคลัมน์ซึ่งประกอบด้วยโนดอื่นๆในเครือข่ายที่พวกเขาเห็นว่าน่าเชื่อถือโคลัมน์จะถูกสร้างขึ้นโดยอิงจากส่วนโคลัมน์ของสมาชิกและผู้ตรวจสอบจะยอมรับธุรกรรมใหม่ก็ต่อเมื่อโนดบางส่วนในโคลัมน์ของพวกเขาจะยอมรับธุรกรรมนั้นด้วยเมื่อผู้ตรวจสอบทั่วทั้งเครือข่ายสร้างโคลัมน์ของตนโคลัมน์เหล่านี้จะช่วยให้โนดบรรลุฉันทามติเกี่ยวกับธุรกรรมพร้อมการรับประกันความปลอดภัยคุณสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Stellar นะครับหรือว่า SCP นะโดยสรุปทางเทคนิคของ SCP ได้ที่นี่นะครับก็กดเข้าไปดูรายละเอียดได้นะเยอะมากนะครับข้อมูลการปรับตัวของพายต่อ Stellar นะครับหรือว่า SCP อัลกอริทึมฉันทามติของพายสร้างขึ้นบน SCP SCP ได้รับการพิสูจน์อย่างเป็นทางการแล้วและปัจจุบันนำไปใช้งานภายใน Stellar Network ซึ่งแตกต่างจาก Stellar Network ที่ประกอบด้วยบริษัทและสถาบันส่วนใหญ่เช่น IBM เป็นโนดพายตั้งใจที่จะอนุญาตให้อุปกรณ์ของบุคคลต่างๆมีส่วนสนับสนุนในระดับโปรโตคอลและได้รับรางวัลรวมถึงโทรศัพท์มือถือแล็ปท็อปและคอมพิวเตอร์ด้านล่างนี้เป็นคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีที่พายนำ SCP ไปใช้กับการเปิดใช้งานการขุดโดยบุคคลต่างๆผู้ใช้พายมีบทบาท4ประการในการเป็นนักขุดพายได้แก่ Pioneer ผู้ใช้แอปมือถือพายที่ยืนยันว่าตนเองไม่ใช่หุ่นยนต์ทุกวันผู้ใช้รายนี้จะตรวจสอบการมีอยู่ของตนเองทุกครั้งที่ลงชื่อเข้าใช้แอปนอกจากนี้พวกเขายังสามารถเปิดแอปเพื่อขอทำธุรกรรมเช่นชำระเงินในพายให้กับไพโอเนียร์รายอื่น 2. สนับสนุนผู้ใช้แอปมือถือพายที่กำลังมีส่วนสนับสนุนโดยจัดทำรายชื่อผู้บุกเบิกที่เขาหรือเธอรู้จักและไว้วางใจโดยรวมแล้วผู้สนับสนุนพายจะสร้างกราฟความน่าเชื่อถือทั่วโลกทูตผู้ใช้แอปมือถือพายที่กำลังแนะนำผู้ใช้รายอื่นเข้าสู่เครือข่ายพายโนดผู้ใช้ที่เป็นผู้บุกเบิกผู้สนับสนุนที่ใช้แอปมือถือพายและยังใช้งานซอฟต์แวร์โนดพายบนคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปหรือแล็ปท็อปของตนซอฟต์แวร์โนดพายคือซอฟต์แวร์ที่เรียกใช้อัลกอริทึม SCP หลักโดยคำนึงถึงข้อมูลกราฟความน่าเชื่อถือที่ผู้สนับสนุนให้มาผู้ใช้สามารถเล่นบทบาทข้างต้นได้มากกว่า1บทบาททั้งหมดมีความจำเป็นดังนั้นบทบาททั้งหมดจะได้รับรางวัลเป็นพายที่เพิ่งสร้างใหม่ทุกวันตราบใดที่พวกเขามีส่วนร่วมและมีส่วนสนับสนุนในวันนั้นตามคำจำกัดความที่คลุมเครือของนักขุดซึ่งหมายถึงผู้ใช้ที่ได้รับสกุลเงินที่เพิ่งสร้างใหม่เป็นรางวัลสำหรับการสนับสนุนบทบาททั้ง4ถือเป็นนักขุดพาย
เราให้คำจำกัดความของการขุดกว้างกว่าความหมายดั้งเดิมที่เทียบเท่ากับการดำเนินการตามอัลกอริทึมฉันทามติของหลักฐานการทำงานเช่นใน Bitcoin หรือ Ethereum ก่อนอื่นเราต้องเน้นย้ำว่าซอฟต์แวร์พายโนดยังไม่ได้เปิดตัวดังนั้นส่วนนี้จึงนำเสนอในรูปแบบการออกแบบสถาปัตยกรรมและคำขอให้ขอความคิดเห็นจากชุมชนด้านเทคนิคซอฟต์แวร์นี้จะเป็น Open Source อย่างสมบูรณ์และยังขึ้นอยู่กับ Stellar Core ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ Open Source เช่นกันซึ่งมีให้ใช้งานที่นี่ซึ่งหมายความว่าทุกคนในชุมชนจะสามารถอ่านแสดงความคิดเห็นและเสนอการปรับปรุงได้ด้านล่างนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่พายเสนอสำหรับ SCP เพื่อให้สามารถขุดโดยใช้อุปกรณ์แต่ละเครื่องได้เพื่อให้อ่านได้เรากำหนดให้โนดที่เชื่อมต่ออย่างถูกต้องเป็นสิ่งที่เอกสาร SCP เรียกว่าโนดที่สมบูรณ์นอกจากนี้เพื่อให้อ่านได้เรากำหนดให้เครือข่ายพายหลักเป็นชุดของโนดที่สมบูรณ์ทั้งหมดในเครือข่ายพายงานหลักของแต่ละโนดคือการกำหนดค่าให้เชื่อมต่อกับเครือข่ายพายหลักอย่างถูกต้องโดยสัญชาตญาณโนดที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายหลักไม่ถูกต้องนั้นคล้ายกับโนด Bitcoin ที่ไม่ได้เชื่อมต่อกับเครือข่ายหลักของ Bitcoin ตามเงื่อนไขของ SCP การที่โนดจะเชื่อมต่อได้อย่างถูกต้องหมายความว่าโนดนี้จะต้องเลือกส่วนโคลัมน์เพื่อให้ส่วนโคลัมน์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดซึ่งรวมถึงโนดนี้ตัดออกกับส่วนโคลัมน์ของเครือข่ายที่มีอยู่กล่าวอีกในหนึ่งโนด vn บวก 1 จะเชื่อมต่อกับเครือข่ายหลัก n ของโนดที่เชื่อมต่ออย่างถูกต้องแล้ว n โนด v1 v2 ถึง vn ได้อย่างถูกต้องหากระบบผลลัพธ์ n ของโนด n บวก 1 v1 v2 ถึง vn บวก 1 มีจุดตัดโคลัมน์กล่าวอีกในหนึ่ง n จะมีจุดตัดโคลัมน์ก็ต่อเมื่อส่วนโคลัมน์สองส่วนมีโนดร่วมกันนั่นคือสำหรับส่วนโคลัมน์ u1 และ u2 ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรการคำนวณของพายนะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะมีสูตรการคำนวณอีกหลากหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีส่วนของสูตรทางคณิตศาสตร์กับที่มาเกี่ยวข้องในการขุดเรียนพายเช่นกันนะครับการมีส่วนสนับสนุนหลักของพายเมื่อเทียบกับการปรับใช้สเตลล่าที่มีอยู่เดิมก็คือการนำแนวคิดของกราฟความน่าเชื่อถือที่ผู้สนับสนุนพายจัดทำขึ้นเป็นข้อมูลที่โนดพายสามารถใช้ได้เมื่อทำการตั้งค่าคอนฟิกเพื่อเชื่อมต่อกับเครือข่ายพายหลักเมื่อเลือกสไลด์โคลัมน์โนดเหล่านี้จะต้องพิจารณากราฟความน่าเชื่อถือที่ผู้มีส่วนสนับสนุนจัดเตรียมไว้รวมถึงวงจรความปลอดภัยของตนเองด้วยเพื่อช่วยในการตัดสินใจนี้เราตั้งใจที่จะจัดเตรียมซอฟต์แวร์วิเคราะห์กราฟเสริมเพื่อช่วยให้ผู้ใช้ที่รันโนดสามารถตัดสินใจได้อย่างรอบรู้ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ผลผลิตประจำวันของซอฟต์แวร์นี้จะรวมถึงรายการจัดอันดับของโนดที่สั่งตามระยะห่างจากโนดปัจจุบันในกราฟความน่าเชื่อถือรายการจัดอันดับของโนดที่อิงตามการวิเคราะห์เพจแรงค์ของโนดในกราฟความน่าเชื่อถือรายชื่อโนดที่ชุมชนรายงานว่ามีข้อบกพร่องในทุกกรณีรายชื่อโนดใหม่ที่ต้องการเข้าร่วมเครือข่ายรายชื่อบทความล่าสุดจากเว็บไซต์รายชื่อบทความล่าสุดจากเว็บไซต์เกี่ยวกับคีย์เวิร์ดและคีย์เวิร์ดอื่นๆที่เกี่ยวข้องการแสดงภาพของโนดที่ประกอบเป็นเครือข่ายพายคล้ายกับแสดงใน Stellar Beat Quorum Monitor นะครับฉบับเริ่มต้นอันนี้ก็คลิกเข้าไปอ่านได้อีกนะครับQuorum Explorer ที่คล้ายกับ quorumexplorer.com รหัสต้นฉบับก็คลิกเข้าไปอ่านต่อได้อีกเครื่องมือจำลองเช่นเดียวกับเครื่องมือที่อยู่ในโปรแกรม Stellar Beat Quorum Monitor
ซึ่งจะแสดงผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นกับการเชื่อมต่อของโนดต่างๆกับเครือข่ายพายเมื่อการกำหนดค่าของโนดปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงปัญหาการวิจัยที่น่าสนใจสำหรับงานในอนาคตคือการพัฒนาอัลกอริทึมที่สามารถพิจารณากราฟความน่าเชื่อถือและแนะนำการกำหนดค่าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแต่ละโนดหรือแม้แต่ตั้งค่าการกำหนดค่านั้นโดยอัตโนมัติในการใช้งาน Pi Network ครั้งแรกแม้ว่าผู้ใช้ที่รันโนดจะสามารถอัปเดตการกำหนดค่าโนดของตนได้ตลอดเวลาแต่ระบบจะแจ้งให้ยืนยันการกำหนดค่าของตนทุกวันและขอให้อัปเดตหากเห็นว่าเหมาะสมผู้ใช้แอปมือถือเมื่อ Pioneer ต้องการยืนยันว่ามีการดำเนินการธุรกรรมที่กำหนดแล้วเช่นได้รับพายแล้วเมื่อถึงจุดนั้นแอปมือถือจะเชื่อมต่อกับโนด1โนดขึ้นไปเพื่อสอบถามว่าธุรกรรมได้รับการบันทึกไว้ในบัญชีแยกประเภทหรือไม่และเพื่อรับหมายเลขบล็อกล่าสุดและค่าแฮชของบล็อกนั้นด้วยหาก Pioneer นั้นกำลังรันโนดแอปมือถือจะเชื่อมต่อกับโนดของ Pioneer นั่นเองหาก Pioneer ไม่ได้รันโนดแอปจะเชื่อมต่อกับโนดหลายโนดและตรวจสอบข้อมูลนี้อีกครั้ง Pioneer จะสามารถเลือกโนดที่ต้องการให้แอปของตนเชื่อมต่อได้แต่เพื่อให้สะดวกสำหรับผู้ใช้ส่วนใหญ่แอปควรมีชุดโนดเริ่มต้นที่เหมาะสมเช่นโนดจำนวนหนึ่งที่อยู่ใกล้กับผู้ใช้มากที่สุดตามกราฟความน่าเชื่อถือพร้อมกับโนดที่เลือกแบบสุ่มที่มีเพจแรงสูงเราขอคำติชมจากคุณเกี่ยวกับวิธีการเลือกชุดโนดเริ่มต้นสำหรับ Pioneer บนมือถือรับรางวัลขุดคุณสมบัติอันยอดเยี่ยมของอัลกอริทึม SCP คือเป็นแบบทั่วไปมากกว่าบล็อกเชนอัลกอริทึมนี้ประสานงานฉันทามติทั่วทั้งระบบโนดแบบกระจายซึ่งหมายความว่าอัลกอริทึมหลักเดียวที่มีเพียงแต่ผู้ถูกใช้ทุกๆไม่กี่วินาทีเพื่อบันทึกธุรกรรมใหม่ในบล็อกใหม่เท่านั้นแต่ยังสามารถใช้เพื่อเรียกใช้การคำนวณที่ซับซ้อนมากขึ้นเป็นระยะได้อีกด้วยตัวอย่างเช่นเครือข่าย Stellar จะใช้อัลกอริทึมนี้สัปดาห์ละครั้งเพื่อคำนวณเงินเฟ้อบนเครือข่าย Stellar และจัดสรรโทเค็นที่เพิ่งสร้างใหม่ตามสัดส่วนให้กับผู้ถือเหรียญ Stellar ทั้งหมดเหรียญของ Stellar เรียกว่า Lumen ในลักษณะเดียวกันเครือข่ายพายจะใช้ SCP วันละครั้งเพื่อคำนวณการกระจายพายใหม่ทั่วทั้งเครือข่ายสำหรับนักขุดพายทั้งหมดผู้บุกเบิกผู้สนับสนุนทูตโนดที่เข้าร่วมอย่างแข่งขันในแต่ละวันกล่าวอีกในหนึ่งรางวัลการขุดพายจะถูกคำนวณเพียงครั้งเดียวต่อวันและไม่ใช่ทุกบล็อกของบล็อกเชนเพื่อการเปรียบเทียบบิตคอยน์จะจัดสรรรางวัลการขุดให้กับทุกบล็อกและมอบรางวัลทั้งหมดให้กับนักขุดที่โชคดีพอที่จะสามารถแก้ปัญหาการสุ่มที่ต้องใช้การคำนวณอย่างหนักได้รางวัลในบิตคอยน์ในปัจจุบันคือ 15.2 บิตคอยน์และมอบให้กับนักขุดคนเดียวทุกๆ10 นาทีซึ่งทำให้แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่นักขุดคนใดคนหนึ่งจะได้รับรางวัลวิธีแก้ปัญหาคือนักขุดบิตคอยน์จะถูกจัดระเบียบเป็นกลุ่มการขุดแบบรวมศูนย์ซึ่งทั้งหมดจะแบ่งปันพลังการประมวลผลเพิ่มโอกาสในการได้รับรางวัลและในที่สุดก็จะแบ่งรางวัลเหล่านั้นตามสัดส่วนกลุ่มการขุดไม่ได้เป็นเพียงจุดรวมศูนย์เท่านั้นแต่ผู้ดำเนินการยังได้รับส่วนแบ่งทำให้จำนวนเงินที่นักขุดแต่ละคนจะได้รับลดลงในพายไม่จำเป็นต้องมีกลุ่มการขุดเนื่องจากทุกๆวันทุกคนที่มีส่วนร่วมจะได้รับการกระจายพายใหม่ตามผลงานค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมคล้ายกับธุรกรรมบิตคอยน์ค่าธรรมเนียมในเครือข่ายพายนั้นเป็นทางเลือกแต่ละบล็อก
จะมีขีดจำกัดจำนวนธุรกรรมที่สามารถรวมไว้ในนั้นได้ เมื่อไม่มีธุรกรรมค้างอยู่ธุรกรรมมักจะฟรี แต่หากมีธุรกรรมมากกว่านี้โนดจะเรียงลำดับตามค่าธรรมเนียม โดยธุรกรรมมีค่าธรรมเนียมสูงสุดจะอยู่ด้านบน และเลือกเฉพาะธุรกรรมที่มีอันดับสูงสุดที่จะรวมอยู่ในบล็อกที่ผลิต ซึ่งทำให้เป็นตลาดเปิด การใช้งานค่าธรรมเนียมจะถูกแบ่งตามสัดส่วนระหว่างโหนดวันละครั้งในแต่ละบล็อก ค่าธรรมเนียมของแต่ละธุรกรรมจะถูกโอนไปยังกระเป๋าเงินชั่วคราว จากนั้นในตอนท้ายวันค่าธรรมเนียมจะถูกแจกจ่ายให้กับนักขุดที่ทำงานอยู่ในวันนั้น กระเป๋าเงินนี้มีคีย์ส่วนตัวที่ไม่รู้จักธุรกรรมที่เข้าและออกจากกระเป๋าเงินนั้นถูกบังคับโดยโปรโตคอลเองภายใต้ฉันทามติของโนดทั้งหมดในลักษณะเดียวกับที่ฉันทามติสร้างภายใหม่ทุกวัน ข้อจำกัดและการทำงานในอนาคต SCP ได้รับการทดสอบอย่างกว้างขวางในฐานะส่วนหนึ่งของเครือข่าย Stellar ซึ่งในขณะที่เขียนบทความนี้เป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ใหญ่เป็นอันดับ 9 ของโลก สิ่งนี้ทำให้เรามีความเชื่อมั่นในเครือข่ายนี้ในระดับหนึ่ง ความทะเยอทะยานอย่างหนึ่งของโครงการพายคือการปรับขนาดจำนวนโนดในเครือข่ายพายให้มากกว่าจำนวนโนดในเครือข่าย Stellar เพื่อให้ผู้ใช้ทั่วไปสามารถมีส่วนร่วมในอัลกอริทึมฉันทามติหลักได้มากขึ้น การเพิ่มจำนวนโนดจะทำให้จำนวนข้อความเครือข่ายที่ต้องแลกเปลี่ยนระหว่างโนดเพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าข้อความเหล่านี้จะมีขนาดเล็กกว่ารูปภาพหรือวิดีโอ YouTube มาก และอินเทอร์เน็ตในปัจจุบันสามารถถ่ายโอนวิดีโอได้อย่างรวดเร็วและเชื่อถือได้ แต่จำนวนข้อความที่จำเป็นจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนโหนดที่เข้าร่วม ซึ่งอาจกลายเป็นคอขวดต่อความเร็วในการบรรลุฉันทามติได้ ซึ่งในที่สุดแล้วจะทำให้ความเร็วในการบันทึกบล็อกใหม่และธุรกรรมใหม่ในเครือข่ายช้าลง โชคดีที่สเตลล่าเร็วกว่าบิตคอยน์มากในปัจจุบัน ในขณะนี้สเตลล่าถูกปรับเทียบให้สร้างบล็อกใหม่ทุกๆ 3-5 วินาที ซึ่งสามารถรองรับธุรกรรมได้หลายพันรายการต่อวินาที เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วบิตคอยน์จะสร้างบล็อกใหม่ทุกๆ 10 นาที ยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากบิตคอยน์ไม่มีการรับประกันความปลอดภัยบล็อกเชนของบิตคอยน์จึงอาจถูกเขียนทับได้ภายใน1 ชั่วโมงแรกในบางกรณี ซึ่งหมายความว่าผู้ใช้บิตคอยน์ต้องรอประมาณ1 ชั่วโมงจึงจะมั่นใจได้ว่าธุรกรรมนั้นถือเป็นอันเสร็จสิ้น SCP รับประกันความปลอดภัยซึ่งหมายความว่าหลังจากผ่านไป 3-5 วินาทีเราจะแน่ใจได้ว่าธุรกรรมนั้นเสร็จสิ้น ดังนั้นแม้ว่าจะมีข้อจำกัดด้านความสามารถในการปรับขนาดพายก็คาดว่าจะบรรลุความเสร็จสิ้นของธุรกรรมได้เร็วกว่าบิตคอยน์และอาจช้ากว่าสเตลล่าและประมวลผลธุรกรรมได้ต่อวินาทีมากกว่าบิตคอยน์และอาจน้อยกว่าสเตลล่าแม้ว่าการปรับขนาดของ SCP ยังคงเป็นปัญหาการวิจัยแบบเปิดอยู่แต่ก็มีวิธีการมากมายที่มีแนวโน้มดีที่จะทำให้สิ่งต่างๆเร็วขึ้นวิธีแก้ปัญหาการปรับขนาดที่เป็นไปได้วิธีหนึ่งคือบล็อกเราท์นะครับบล็อกเราท์เสนอเครือข่ายการกระจายบล็อกเชน BDN ที่ใช้เครือข่ายเซิร์ฟเวอร์ทั่วโลกที่ได้รับการปรับให้เหมาะสมสำหรับประสิทธิภาพของเครือข่ายในขณะที่ BDN แต่ละแห่งได้รับการควบคุมจากศูนย์กลางโดยองค์กรเดียวแต่เครือข่ายเหล่านี้ให้การเร่งความเร็วในการส่งข้อความที่เป็นกลางอย่างพิสูจน์ได้กล่าวคือ BDN สามารถให้บริการโหนดทั้งหมดได้อย่างยุติธรรมโดยไม่มีการเลือกปฏิบัติเนื่องจากข้อความถูกเข้ารหัสซึ่งหมายความว่า BDN ไม่ทราบว่าข้อความมาจากไหนไปที่ไหนหรือมีอะไรอยู่ภายในด้วยวิธีนี้โนดพายจึงสามารถมีเส้นทางการส่งข้อความที่2โนดพายจึงสามารถมีเส้นทางการส่งข้อความได้2เส้นทางเส้นทางหนึ่งคือเส้นทางที่รวดเร็วผ่าน BDN ซึ่งคาดว่าจะเชื่อถือได้ในเวลาส่วนใหญ่
และอีกเส้นทางคืออินเทอร์เฟซการส่งข้อความแบบ peer-to-peer ดั้งเดิมซึ่งกระจายอำนาจและเชื่อถือได้อย่างสมบูรณ์แต่ช้ากว่าสัญชาตญาณของแนวคิดนี้คล้ายกับแคชเล็กน้อยแคชคือสถานที่ที่คอมพิวเตอร์สามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วทำให้การคำนวณโดยเฉลี่ยเร็วขึ้นแต่ก็ไม่ได้รับประกันว่าจะมีข้อมูลที่จำเป็นทุกชิ้นเสมอเมื่อแคชล้มเหลวคอมพิวเตอร์จะทำงานช้าลงแต่ไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นวิธีแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือการใช้การรับทราบข้อความมัลติคาสต์อย่างปลอดภัยในเครือข่าย peer-to-peer แบบเปิดเพื่อเร่งการแพร่กระจายข้อความระหว่างเพียร์แบบจำลองเศรษฐศาสตร์พายแบบจำลองเศรษฐศาสตร์พายการสร้างสมดุลระหว่างความขาดแคลนและการเข้าถึงนวัตกรรมที่น่าประทับใจที่สุดอย่างหนึ่งของบิตคอยน์คือการผสมผสานระหว่างระบบกระจายกับทฤษฎีเกมทางเศรษฐกิจข้อดีอุปทานคงที่รูปแบบเศรษฐกิจของบิตคอยน์นั้นเรียบง่ายโดยจะมีบิตคอยน์เพียง21ล้านเหรียญเท่านั้นตัวเลขนี้ถูกกำหนดเป็นรหัสโดยมีเพียง21ล้านเหรียญเท่านั้นที่จะหมุนเวียนในหมู่ผู้คน 7,500 ล้านคนทั่วโลกจึงไม่มีบิตคอยน์เพียงพอต่อการหมุนเวียนความขาดแคลนนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สุดที่ส่งผลต่อมูลค่าของบิตคอยน์รูปแบบการกระจายบิตคอยน์ที่แสดงไว้ด้านล่างนั้นยิ่งทำให้ความรู้สึกขาดแคลนนี้ชัดเจนยิ่งขึ้นรางวัลจากการขุดบล็อกบิตคอยน์จะลดลงเหลือครึ่งหนึ่งทุกๆ 210,000 บล็อกประมาณทุกๆ 4 ปีในช่วงแรกรางวัลของการขุดบล็อกบิตคอยน์อยู่ที่50เหรียญปัจจุบันรางวัลอยู่ที่ 12.5 เหรียญและจะลดลงเหลือ 6.25 เหรียญในเดือนพฤษภาคม 2020 อัตราการกระจายบิตคอยน์ที่ลดลงหมายความว่าแม้ว่าผู้คนจะรู้จักสกุลเงินนี้มากขึ้นแต่กลับมีสิ่งที่ต้องขุดน้อยลงข้อเสียกับหัวกับหางหมายถึงไม่สม่ำเสมอรูปแบบการกระจายแบบกลับด้านของบิตคอยน์ในช่วงแรกมีคนขุดน้อยกว่าและในปัจจุบันมีคนขุดน้อยกว่าถือเป็นปัจจัยหลักประการหนึ่งที่ทำให้การกระจายไม่เท่าเทียมกันด้วยบิตคอยน์จำนวนมากในมือของผู้ที่นำมาใช้ในช่วงแรกเพียงไม่กี่คนนักขุดหน้าใหม่กำลังเผาผลาญพลังงานมากขึ้นเพื่อให้ได้บิตคอยน์น้อยลงการกักตุนขัดขวางการใช้งานเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนแม้ว่าบิตคอยน์จะเปิดตัวในฐานะระบบเงินอิเล็กทรอนิกส์แบบ peer-to-peer แต่ความหมายของบิตคอยน์ทำให้เป้าหมายของบิตคอยน์ในการทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนนั้นถูกขัดขวางความหายากของบิตคอยน์ทำให้ผู้คนมองว่าบิตคอยน์เป็นทองคำดิจิทัลหรือแหล่งเก็บมูลค่าทางดิจิทัลผลลัพธ์ของการรับรู้ดังกล่าวทำให้ผู้ถือบิตคอยน์จำนวนมากไม่เต็มใจที่จะใช้บิตคอยน์เป็นค่าใช้จ่ายประจำวันแบบจำลองเศรษฐศาสตร์ของพายในทางกลับกันพายพยายามหาจุดสมดุลระหว่างการสร้างความรู้สึกขาดแคลนให้กับพายขณะเดียวกันก็พยายามให้แน่ใจว่าปริมาณที่มากจะไม่สะสมอยู่ในมือของคนเพียงไม่กี่คนเราต้องการให้แน่ใจว่าผู้ใช้ของเราได้ขุดพายมากขึ้นเมื่อพวกเขามีส่วนสนับสนุนเครือข่ายเป้าหมายของพายคือการสร้างแบบจำลองทางเศรษฐกิจที่ซับซ้อนเพียงพอที่จะบรรลุและสร้างสมดุลให้กับลำดับความสำคัญเหล่านี้ในขณะที่ยังคงใช้งานง่ายพอที่ผู้คนจะใช้งานได้ข้อกำหนดการออกแบบโมเดลเศรษฐกิจของพายง่ายๆสร้างแบบจำลองที่ใช้งานง่ายและโปร่งใสการกระจายอย่างเป็นธรรมให้ประชากรโลกจำนวนมากเข้าถึงพายได้ความขาดแคลนสร้างความรู้สึกขาดแคลนเพื่อรักษาราคาพายไว้ในระยะยาว
การขุดข้อมูลตามคุณธรรมให้รางวัลแก่การมีส่วนสนับสนุนในการสร้างและรักษาเครือข่ายป้ายการจัดหาโทเค็นนโยบายการปล่อยโทเค็น 1. อุปทานสูงสุดรวมเท่ากับ M บวก R บวก D M คือผลตอบแทนจากการขุดทั้งหมด R คือผลตอบแทนจากการอ้างอิงรวม D คือผลตอบแทนร่วมของนักพัฒนาแล้วก็มีสูตรการคำนวณนะครับโดยใช้ f เป็นฟังก์ชันลอการิทึมที่ลดลงp คือจำนวนประชากรเช่นคนแรกที่เข้าร่วมคนที่สองที่เข้าร่วมเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรการคำนวณนะก็มีรายละเอียดของการคำนวณอยู่ในสูตรนะครับทางคณิตศาสตร์ที่ทำให้ได้รับการตอบแทนของแต่ละคนออกมาซึ่งคลิปตอนต้นนะครับคลิปช่วงแรกๆของ EP แรกๆผมเคยทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของกำลังขุดแต่ละส่วนนะครับที่มีผลกับกำลังขุดก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับมาดูกันต่อตรงนี้นะครับ M อุปทานการทำเหมืองตามอุปทานการทำเหมืองคงที่ต่อคนต่างจากบิตคอยน์ซึ่งสร้างอุปทานเหรียญคงที่สำหรับประชากรทั่วโลกพายสร้างอุปทานพายคงที่สำหรับแต่ละคนที่มาเข้าร่วมเครือข่ายจนถึงผู้เข้าร่วม100 ล้านคนแรกเข้าร่วม100 ล้านคนแรกกล่าวอีกในหนึ่งสำหรับแต่ละคนที่เข้าร่วมเครือข่ายพายจะมีการประดิษฐ์พายไว้ล่วงหน้าในปริมาณคงที่จากนั้นอุปทานนี้จะถูกปล่อยออกมาตลอดอายุไขของสมาชิกคนนั้นโดยขึ้นอยู่กับระดับการมีส่วนร่วมและการมีส่วนสนับสนุนต่อความปลอดภัยของเครือข่ายอุปทานจะถูกปล่อยออกมาโดยฟังก์ชันที่ลดลงแบบเลขชี้กำลังคล้ายกับบิตคอยน์ตลอดอายุไขของสมาชิกแหล่งอ้างอิงขึ้นอยู่กับค่าตอบแทนการอ้างอิงคงที่กำหนดต่อคนและแบ่งปันระหว่างผู้อ้างอิงและผู้ถูกอ้างอิงเพื่อให้สกุลเงินมีมูลค่าจะต้องมีการกระจายอย่างกว้างขวางเพื่อเป็นแรงจูงใจให้บรรลุเป้าหมายนี้โปรโตคอลยังสร้างพายจำนวนคงที่ซึ่งทำหน้าที่เป็นโบนัสการอ้างอิงสำหรับผู้ที่อ้างอิงและผู้ถูกแนะนำหรือทั้งพ่อแม่และลูกทั้งสองฝ่ายสามารถขุดพูนที่ใช้ร่วมกันนี้ได้ตลอดช่วงอายุการใช้งานของพวกเขาเมื่อทั้งสองฝ่ายขุดอย่างจริงจังทั้งผู้แนะนำและผู้ถูกแนะนำสามารถดึงปูนนี้มาใช้เพื่อหลีกเลี่ยงรูปแบบการเอารัดเอาเปรียบผู้ที่แนะนำสามารถล่อเหยื่อผู้ถูกแนะนำของพวกเขาได้โบนัสการอ้างอิงทำหน้าที่เป็นแรงจูงใจในระดับเครือข่ายเพื่อขยายเครือข่ายพายพร้อมทั้งจูงใจให้สมาชิกมีส่วนร่วมในการรักษาความปลอดภัยเครือข่ายอย่างแข่งขันอีกด้วย D การจัดหาผลตอบแทนสำหรับนักพัฒนาพายเพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนการพัฒนาอย่างต่อเนื่องพายจะระดมทุนสำหรับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยรางวัลนักพัฒนาซึ่งจะถูกผลิตขึ้นควบคู่ไปกับเหรียญพายแต่ละเหรียญที่ถูกผลิตขึ้นเพื่อการขุดและการอ้างอิงโดยปกติแล้วโปรโตคอลของสกุลเงินดิจิทัลจะผลิตเหรียญจำนวนหนึ่งที่จะถูกนำไปฝากไว้ในคลังทันทีเนื่องจากเหรียญทั้งหมดของพายขึ้นอยู่กับจำนวนสมาชิกในเครือข่ายพายจึงผลิตรางวัลนักพัฒนาขึ้นตามลำดับเมื่อเครือข่ายขยายตัวการสร้างรางวัลนักพัฒนาของพายขึ้นตามลำดับมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้แรงจูงใจของผู้สนับสนุนพายสอดคล้องกับสุขภาพโดยรวมของเครือข่าย F เป็นฟังก์ชันที่ลดลงตามโลการิทึมสมาชิกในช่วงแรกจะขุดหาข้อมูลเพิ่มเติมในขณะที่พายพยายามหลีกเลี่ยงการกระจุกตัวของความมั่งคั่งในระดับที่มากเกินไปเครือข่ายยังพยายามตอบแทนสมาชิกรุ่นก่อนและการมีส่วนสนับสนุนของพวกเขาด้วยส่วนแบ่งของพายที่มากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับเครือข่ายอื่นๆเมื่อเครือข่าย
เช่นพายอยู่ในช่วงเริ่มต้น Challenge 9 เครือข่ายเหล่านี้มักจะให้ประโยชน์แก่ผู้เข้าร่วมน้อยลง ตัวอย่างเช่น ลองนึกภาพการมีโทรศัพท์เครื่องแรกของโลกดูสิ ถือเป็นนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยม แต่ไม่ได้มีประโยชน์มากนัก อย่างไรก็ตามเมื่อผู้คนมีโทรศัพท์มากขึ้น ผู้ถือโทรศัพท์แต่ละคนก็จะได้รับประโยชน์จากเครือข่ายมากขึ้น เพื่อตอบแทนผู้ที่เข้ามาในเครือข่ายก่อนเวลารางวัลการขุดและรางวัลการแนะนำของพายจะลดลงตามจำนวนผู้คนในเครือข่าย กล่าวอีกในหนึ่งก็คือมีพายจำนวนหนึ่งที่สงวนไว้สำหรับช่องแต่ละช่องในเครือข่ายพาย คุณประโยชน์ การรวบรวมและสร้างรายได้จากเวลาออนไลน์ของเขา ทุกวันนี้ทุกคนต่างก็นั่งอยู่บนขุมทรัพย์อันล้ำค่าของทรัพยากรที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ พวกเราแต่ละคนใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวันไปกับโทรศัพท์ ในขณะที่ใช้โทรศัพท์ การดู การโพสต์ หรือการคลิกแต่ละครั้งของเราสร้างผลกำไรมหาศาลให้กับบริษัทขนาดใหญ่ ที่พายเราเชื่อว่าผู้คนมีสิทธิ์ที่จะใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่ตนมีอยู่ เราทุกคนต่างรู้ดีว่าเราสามารถทำอะไรได้มากมายร่วมกันมากกว่าที่เราทำคนเดียวบนเว็บในปัจจุบัน บริษัทขนาดใหญ่เช่น Google, Amazon และ Facebook มีอำนาจต่อรองมหาศาลกับผู้บริโภครายบุคคล ด้วยเหตุนี้บริษัทเหล่านี้จึงสามารถคว้าส่วนแบ่งมูลค่ามหาศาลที่สร้างโดยผู้บริโภครายบุคคลบนเว็บได้ พายช่วยปรับสมดุลสนามแข่งขันโดยอนุญาตให้สมาชิกรวมทรัพยากรร่วมกัน เพื่อให้พวกเขาได้รับส่วนแบ่งมูลค่าที่พวกเขาสร้างขึ้น กราฟด้านล่างนี้คือ Pie Stake ซึ่งเราพบโอกาสดีๆมากมายในการช่วยให้สมาชิกของเราได้รับมูลค่าเพิ่ม ด้านล่างนี้เราจะเจาะลึกในแต่ละพื้นที่เหล่านี้เพิ่มเติม ขอแนะนำ Pie Stake ปลดปล่อยทรัพยากรที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ Pie Ledger และกราฟความเชื่อถือร่วมกัน การขยายความเชื่อถือทั่วทั้งเว็บ ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งบนอินเทอร์เน็ตคือการรู้ว่าควรไว้วางใจใคร ในปัจจุบันเราอาศัยระบบการให้คะแนนของผู้ให้บริการเช่น Amazon, eBay เพื่อทราบว่าเราสามารถทำธุรกรรมกับใครบนอินเทอร์เน็ตได้ แม้ว่าเราซึ่งเป็นลูกค้าจะทำงานหนักในการให้คะแนนและรีวิวคู่แข่ง แต่ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเหล่านี้ก็ได้รับส่วนแบ่งมูลค่ามหาศาลที่สร้างจากงานนี้ อัลกอริทึมฉันทามติของพายที่อธิบายไว้ข้างต้นจะสร้างเลเยอร์ความน่าเชื่อถือดั้งเดิมที่ขยายระดับความน่าเชื่อถือบนเว็บโดยไม่ต้องผ่านตัวกลาง แม้ว่าค่าของ Security Cycle ของบุคคลเพียงคนเดียวจะมีค่าเล็กน้อยแต่การรวมเลเยอร์ความปลอดภัยส่วนบุคคลของเราจะสร้างกราฟความน่าเชื่อถือทั่วโลกที่ช่วยให้ผู้คนเข้าใจว่าใครบ้างในเครือข่ายพายที่สามารถไว้วางใจได้กราฟความน่าเชื่อถือทั่วโลกของเครือข่ายพายจะช่วยอำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมระหว่างคนแปลกหน้าซึ่งไม่สามารถทำได้ด้วยวิธีอื่นในทางกลับกันสกุลเงินดั้งเดิมของพายช่วยให้ทุกคนที่มีส่วนสนับสนุนด้านความปลอดภัยของเครือข่ายสามารถได้รับส่วนแบ่งมูลค่าที่พวกเขาได้ช่วยสร้างขึ้นตลาดแห่งความสนใจของพายแลกเปลี่ยนความสนใจและเวลาที่ไม่ได้ใช้พายช่วยให้สมาชิกสามารถรวมความสนใจร่วมกันเพื่อสร้างตลาดที่ได้รับความสนใจซึ่งมีค่ามากกว่าความสนใจของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพียงอย่างเดียวแอปพลิเคชันแรกที่สร้างขึ้นบนเลเยอร์นี้จะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียที่หายากซึ่งโฮสต์อยู่บนหน้าจอหลักของแอปพลิเคชันในปัจจุบันคุณสามารถนึกถึงช่องทางโซเชียลมีเดียที่หายากได้ว่าเป็น Instagram ที่สามารถโพสต์ทั่วโลกได้ครั้งละ1โพสต์ผู้บุกเบิกสามารถเดิมพันพายเพื่อดึงดูดความสนใจของสมาชิกคนอื่นๆในเครือข่ายได้โดยการแบ่งปันเนื้อหาเช่นข้อความรูปภาพวิดีโอหรือคำถามที่พยายามใช้ประโยชน์จากภูมิปัญญาของชุมชนร่วมกัน
ในเครือข่ายพายทุกคนมีโอกาสที่จะเป็นผู้มีอิทธิพลหรือใช้ประโยชน์จากภูมิปัญญาของฝูงชนจนถึงปัจจุบันทีมหลักของพายได้ใช้ช่องทางนี้เพื่อสำรวจความคิดเห็นของชุมชนเกี่ยวกับตัวเลือกการออกแบบสำหรับพายเช่นชุมชนลงคะแนนเกี่ยวกับการออกแบบและสีของโลโก้พายเราได้รับคำตอบและข้อเสนอแนะอันมีค่ามากมายจากชุมชนเกี่ยวกับโครงการนี้แนวทางในอนาคตที่เป็นไปได้ประการหนึ่งคือการเปิดตลาดที่ได้รับความสนใจสำหรับไพโอเนียร์ทุกคนในการใช้พายเพื่อโพสต์เนื้อหาของพวกเขาในขณะที่ขยายจำนวนช่องทางที่โฮสต์บนเครือข่ายพายนอกจากการแลกเปลี่ยนความสนใจกับเพื่อนร่วมงานแล้ว Pioneer ยังอาจเลือกที่จะแลกเปลี่ยนกับบริษัทที่ต้องการความสนใจจากพวกเขาอีกด้วยคนอเมริกันโดยเฉลี่ยจะเห็นโฆษณาประมาณ 4,000 ถึง 10,000 ชิ้นต่อวันบริษัทต่างๆพยายามแย่งชิงความสนใจจากเราและจ่ายเงินจำนวนมหาศาลเพื่อแลกกับสิ่งนี้แต่เราซึ่งเป็นลูกค้าไม่ได้รับค่าตอบแทนใดๆจากธุรกรรมนี้เลยในตลาดโฆษณาของพายบริษัทต่างๆที่ต้องการเข้าถึง Pioneer จึงต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้ชมในพายตลาดโฆษณาของพายจะเป็นแบบสมัครใจเท่านั้นและจะให้โอกาสกับ Pioneer ในการสร้างรายได้จากทรัพยากรที่ยังไม่ได้ใช้มากที่สุดอย่างหนึ่งนั่นคือความสนใจของพวกเขาพายบาร์เทอร์มาร์เก็ตเพลสสร้างหน้าร้านเสมือนส่วนตัวของคุณนอกจากการสร้างความไว้วางใจและความสนใจให้กับพายเน็ตเวิร์กแล้วเรายังคาดหวังว่า Pioneer จะสามารถนำเสนอทักษะและบริการเฉพาะตัวของตนได้ในอนาคตแอปพลิเคชันมือถือของพายจะทำหน้าที่เป็นจุดขายที่สมาชิกของพายสามารถเสนอสินค้าและบริการที่ยังไม่ได้ใช้ผ่านร้านค้าเสมือนจริงให้กับสมาชิกคนอื่นๆในพายเน็ตเวิร์กตัวอย่างเช่นสมาชิกคนหนึ่งเสนอห้องที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ในอพาร์ตเมนต์ของตนให้เช่าแก่สมาชิกคนอื่นๆในพายเน็ตเวิร์กนอกจากทรัพย์สินจริงแล้วสมาชิกของพายเน็ตเวิร์กยังสามารถเสนอทักษะและบริการผ่านร้านค้าเสมือนจริงของตนได้อีกด้วยตัวอย่างเช่นสมาชิกคนหนึ่งในพายเน็ตเวิร์กสามารถเสนอทักษะการเขียนโปรแกรมหรือการออกแบบของตนในตลาดพายได้เมื่อเวลาผ่านไปมูลค่าของพายจะได้รับการสนับสนุนจากสินค้าและบริการที่เพิ่มมากขึ้นApp Store แบบกระจายอำนาจของพายลดอุปสรรคในการเข้าถึงสำหรับผู้สร้างสกุลเงินที่ใช้ร่วมกันกราฟความน่าเชื่อถือและตลาดซื้อขายของเครือข่ายพายจะเป็นรากฐานสำหรับระบบนิเวศที่กว้างขึ้นของแอปพลิเคชันแบบกระจายอำนาจในปัจจุบันทุกคนที่ต้องการเริ่มต้นแอปพลิเคชันจำเป็นต้องบูตสแตรปโครงสร้างพื้นฐานทางเทคนิคและชุมชนตั้งแต่ต้นร้านค้าแอปพลิเคชันแบบกระจายอำนาจของพายจะช่วยให้ผู้พัฒนาดับสามารถใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่ของพายรวมถึงทรัพยากรที่ใช้ร่วมกันของชุมชนและผู้ใช้ผู้ประกอบการและนักพัฒนาสามารถเสนอดับใหม่ให้กับชุมชนโดยส่งคำขอเข้าถึงทรัพยากรที่ใช้ร่วมกันของเครือข่ายพายเครือข่ายพายยังจะสร้างดับที่มีการทำงานร่วมกันได้ในระดับหนึ่งเพื่อให้ดับสามารถอ้างอิงข้อมูลทรัพย์สินและกระบวนการที่แอปพลิเคชันแบบกระจายอำนาจอื่นๆได้การกำกับดูแลกิจการการกำกับดูแลสกุลเงินดิจิทัลสำหรับและโดยประชาชนความท้าทายของโดเมนการกำกับดูแลรุ่นที่1ความไว้วางใจเป็นรากฐานของระบบการเงินที่ประสบความสำเร็จปัจจัยที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งในการสร้างความไว้วางใจคือการกำกับดูแลหรือกระบวนการที่นำการเปลี่ยนแปลงมาใช้กับโปรโตคอลในช่วงเวลาหนึ่งแม้จะมีความสำคัญแต่การกำกับดูแลมักเป็นหนึ่งในแง่มุมมักถูกมองข้ามมากที่สุดในระบบเศรษฐกิจแบบเข้ารหัสเครือข่ายรุ่นแรกเช่น Bitcoin หลีกเลี่ยงกลไกการกำกับดูแลอย่างเป็นทางการหรือบนเครือข่ายอย่างมากโดยเลือกใช้กลไกที่ไม่เป็นทางการหรือนอกเครือข่าย
ซึ่งเกิดจากการผสมผสานระหว่างบทบาทและการออกแบบแรงจูงใจจากการวัดส่วนใหญ่ กลไกการกำกับดูแลของ Bitcoin ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างมากทำให้โปรโตคอลเติบโตอย่างมากทั้งในด้านขนาดและมูลค่าตั้งแต่เริ่มก่อตั้งอย่างไรก็ตามยังมีความท้าทายบางประการอีกด้วยการรวมศูนย์ทางเศรษฐกิจของ Bitcoin นำไปสู่การรวมศูนย์อำนาจทางการเมืองผลก็คือผู้คนทั่วไปอาจติดอยู่ท่ามกลางการต่อสู้อันทำลายล้างระหว่างผู้ถือ Bitcoin จำนวนมากตัวอย่างล่าสุดของความท้าทายนี้คือการต่อสู้ที่ยังคงดำเนินต่อไประหว่าง Bitcoin และ Bitcoin Cash สงครามกลางเมืองเหล่านี้อาจจบลงด้วยการแยกสาขาที่บล็อกเชนสำหรับผู้ถือโทเค็นการแยกสาขาแบบฮาร์ดฟอร์กนั้นทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อและอาจคุกคามมูลค่าของการถือครองของพวกเขาแบบจำลองการกำกับดูแลของพายแผน2ขั้นตอนในบทความที่ท้าทายถึงคุณประโยชน์ของการกำกับดูแลแบบออนเชนหนึ่งในนักพัฒนาหลักของอีเธเรียมโต้แย้งว่ากำกับดูแลบล็อกเชนไม่ใช่ปัญหาด้านการออกแบบที่เป็นนามธรรมแต่เป็นปัญหาทางสังคมที่นำมาประยุกต์ใช้ประเด็นสำคัญประการหนึ่งของวีลัสคือการออกแบบระบบการกำกับดูแลล่วงหน้าหรือก่อนที่จะมีการสังเกตความท้าทายเฉพาะที่เกิดจากระบบการเมืองเฉพาะนั้นเป็นเรื่องยากมากตัวอย่างทางประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งคือในการก่อตั้งสหรัฐอเมริกาการทดลองครั้งแรกกับประชาธิปไตยในสหรัฐอเมริกาซึ่งก็คือ Article of Confederation ล้มเหลวหลังจากการทดลองนาน 8 ปีบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งสหรัฐอเมริกาจึงสามารถนำบทเรียนจาก Article of Confederation มาใช้ในการร่างรัฐธรรมนูญได้ซึ่งถือเป็นการทดลองที่ประสบความสำเร็จมากกว่ามากเพื่อสร้างแบบจำลองการกำกับดูแลที่ยั่งยืนพายจะดำเนินตามแผน2ระยะแบบจำลองการกำกับดูแลชั่วคราวน้อยกว่า5ล้านสมาชิกจนกว่าเครือข่ายจะมีสมาชิกถึง5ล้านคนพายจะดำเนินการภายใต้รูปแบบการกำกับดูแลชั่วคราวรูปแบบนี้จะคล้ายคลึงกับรูปแบบการกำกับดูแลแบบนอกเครือข่ายที่ใช้โดยโปรโตคอลเช่น Bitcoin และ Ethereum มากที่สุดโดยที่ทีมหลักของพายมีบทบาทสำคัญในการชี้นำการพัฒนาโปรโตคอลอย่างไรก็ตามทีมหลักของพายจะยังคงพึ่งพาข้อมูลจากชุมชนเป็นอย่างมากแอปพลิเคชันมือถือของพายเองเป็นที่ที่ทีมหลักของพายคอยขอข้อมูลจากชุมชนและมีส่วนร่วมกับผู้บุกเบิกพายเปิดรับคำวิจารณ์และข้อเสนอแนะจากชุมชนซึ่งนำไปปฏิบัติโดยฟีเจอร์เปิดให้แสดงความคิดเห็นในหน้า Landing Page คำถามที่พบบ่อยและเอกสารเผยแพร่ของพายเมื่อใดก็ตามที่ผู้คนเรียกดูสื่อเหล่านี้บนเว็บไซต์ของพายพวกเขาสามารถส่งความคิดเห็นในหัวข้อเฉพาะเพื่อถามคำถามและเสนอแนะได้ทันทีการพบปะแบบออฟไลน์ของ Pioneer ที่ทีมหลักของพายจัดขึ้นจะเป็นช่องทางสำคัญสำหรับความคิดเห็นจากชุมชนเช่นกันนอกจากนี้ทีมหลักของพายจะพัฒนากลไกการกำกับดูแลที่เป็นทางการมากขึ้นระบบการกำกับดูแลที่มีศักยภาพอย่างหนึ่งคือประชาธิปไตยแบบคล่องตัวในประชาธิปไตยแบบคล่องตัวผู้บุกเบิกทุกคนจะมีความสามารถในการลงคะแนนเสียงในประเด็นใดประเด็นหนึ่งโดยตรงหรือมอบคะแนนเสียงของตนให้กับสมาชิกคนอื่นๆในเครือข่ายประชาธิปไตยแบบคล่องตัวจะช่วยให้ชุมชนของพายมีสมาชิกที่กว้างขวางและมีประสิทธิภาพการประชุมร่างรัฐธรรมนูญของพายนะครับเมื่อมากกว่า5ล้านคนเมื่อสมาชิกครบ5ล้านคนคณะกรรมการชั่วคราวจะจัดตั้งขึ้นโดยอิงจากการสนับสนุนก่อนหน้านี้ต่อเครือข่ายพายคณะกรรมการนี้จะมีหน้าที่ในการขอข้อเสนอแนะจากและไปยังชุมชนที่กว้างขึ้นนอกจากนี้คณะกรรมการยังจะจัดการสนทนาออนไลน์และออฟไลน์เป็นชุดซึ่งสมาชิกของพายจะสามารถแสดงความคิดเห็น
เกี่ยวกับโครงสร้างระยะยาวของพายได้ เนื่องจากพายมีฐานผู้ใช้ทั่วโลก เครือข่ายพายจึงจะจัดการประชุมเหล่านี้ในสถานที่ต่างๆทั่วโลก เพื่อให้แน่ใจว่าสามารถเข้าถึงได้ นอกจากการจัดงานประชุมแบบพบหน้ากันแล้ว พายยังจะใช้แอปพลิเคชันมือถือเป็นแพลตฟอร์มเพื่อให้สมาชิกพายสามารถเข้าร่วมกระบวนการได้จากระยะไกล ไม่ว่าจะแบบพบหน้าหรือออนไลน์ สมาชิกชุมชนของพายจะสามารถมีส่วนร่วมในการร่างโครงสร้าง การกำกับดูแลระยะยาวของพายได้ แผนงาน แผนการใช้งาน ขั้นตอนที่ 1 การออกแบบ การจัดจำหน่าย การบูสต์สเต็ปกราฟความน่าเชื่อถือ เซิร์ฟเวอร์พายทำหน้าที่เป็นฟอลเซ็ตที่เรียนแบบพฤติกรรมของระบบแบบกระจายอำนาจ เนื่องจากจะทำงานได้เมื่อเปิดใช้งานในระหว่างขั้นตอนนี้ การปรับปรุงประสบการณ์และพฤติกรรมของผู้ใช้เป็นไปได้และทำได้ค่อนข้างง่าย เมื่อเทียบกับขั้นตอนที่เสถียรของเครือข่ายหลัก การสร้างเหรียญทั้งหมดให้กับผู้ใช้จะถูกย้ายไปยังเครือข่ายแบบสดเมื่อเปิดใช้งาน กล่าวอีกในหนึ่งเครือข่ายแบบสดจะทำการบล็อกยอดคงเหลือของผู้ถือบัญชีทั้งหมดที่สร้างขึ้นในช่วงขั้นตอนที่ 1 และดำเนินการต่อไปเช่นเดียวกับระบบปัจจุบัน แต่กระจายอำนาจอย่างสมบูรณ์พายไม่ได้อยู่ในรายการแลกเปลี่ยนในช่วงขั้นตอนนี้และเป็นไปไม่ได้ที่จะซื้อพายด้วยสกุลเงินอื่นใด เฟส 2 ทดสอบเครือข่าย ก่อนที่จะเปิดตัวเครือข่ายหลักซอฟต์แวร์โนดจะถูกนำไปใช้งานบนเครือข่ายทดสอบ เครือข่ายทดสอบจะใช้กราฟความน่าเชื่อถือแบบเดียวกันกับเครือข่ายหลักแต่ใช้เหรียญพายสำหรับการทดสอบทีมหลักของพายจะโฮสต์โนดหลายโนดบนเครือข่ายทดสอบแต่จะสนับสนุนให้ผู้บุกเบิกเริ่มโนดของตนเองบนเครือข่ายทดสอบมากขึ้นในความเป็นจริงเพื่อให้โนดใดๆเข้าร่วมเครือข่ายหลักแนะนำให้เริ่มต้นบนเครือข่ายทดสอบเครือข่ายทดสอบจะทำงานแบบคู่ขนานกับโปรแกรมจำลองพายในเฟสแรกและจะเปรียบเทียบผลลัพธ์จากทั้ง2ระบบเป็นระยะเช่นรายวันเพื่อจับช่องว่างและข้อผิดพลาดของเครือข่ายทดสอบซึ่งจะช่วยให้นักพัฒนาพายสามารถเสนอและนำการแก้ไขไปใช้หลังจากรันระบบทั้ง2พร้อมกันอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วเครือข่ายทดสอบจะไปถึงสถานะที่ผลลัพธ์ตรงกับของโปรแกรมจำลองอย่างสม่ำเสมอเมื่อถึงเวลาที่ชุมชนรู้สึกว่าพร้อมแล้วพายจะย้ายไปยังเฟสถัดไปเฟสที่ 3 Mainnet เมื่อชุมชนรู้สึกว่าซอฟต์แวร์พร้อมสำหรับการผลิตแล้วและได้รับการทดสอบอย่างละเอียดบนเครือข่ายทดสอบแล้ว Mainnet อย่างเป็นทางการของเครือข่ายพายก็จะเปิดตัวรายละเอียดที่สำคัญก็คือในช่วงเปลี่ยนผ่านสู่ Mainnet จะมีเพียงบัญชีที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นบุคคลจริงเท่านั้นที่จะได้รับการยอมรับหลังจากนั้น Faucet จะและโปรแกรมจำลองเครือข่ายพายของเฟส 1จะถูกปิดลงและระบบจะดำเนินต่อไปเองตลอดไปการอัปเดตในอนาคตของโปรโตคอลจะได้รับการสนับสนุนจากชุมชนนักพัฒนาพายและทีมหลักของพายและจะได้รับการเสนอโดยคณะกรรมการนำไปใช้งานและการใช้งานจะขึ้นอยู่กับโนดที่อัปเดตซอฟต์แวร์การขุดเช่นเดียวกับบล็อกเชนอื่นๆไม่มีหน่วยงานกลางที่จะควบคุมสกุลเงินและจะกระจายอำนาจอย่างสมบูรณ์ยอดคงเหลือของผู้ใช้ปลอมหรือผู้ใช้ซ้ำจะถูกยกเลิกนี่คือช่วงที่พายสามารถเชื่อมต่อกับการแลกเปลี่ยนและแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินอื่นๆได้นะครับจบนะครับในส่วนของ White Paper ของปี 2019 นะครับในส่วนของ White Paper ของปี 2021 นะครับก็คือเอกสารข้อมูลบทเดือนธันวาคม 2021 พร้อมสูตรการออกรางวัลเดือนมีนาคม 2022 โมเดลโทเค็นและการขุดหมายเหตุบทเอกสารWhite Paper ปี 2021 เหล่านี้เป็นส่วนเสริม
ของเอกสารไว้เปเปอร์ฉบับดั้งเดิม 2019 ที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับของ 2021 จะเป็นส่วนเสริม โดยมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปิดตัว Mainnet ของ Pi Network นะครับอันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตเพิ่มเป็นส่วนเสริมจากปี 2019 นะครับแล้วก็มีการอัปเดตเพิ่มในปี 2021 ก็คลิปนี้นะครับก็จะจบเอาไว้เพียงปี 2019 นะครับส่วนปีไวท์เปเปอร์ของปี 2021 ก็จะต่อใน EP ถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ คำถามท้ายคลิปนี้พูดถึงเรื่องอะไร และในปีคศใด ร่วมสนับสนุนการทำคลิปต่อไป ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตามช่องกันทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ